ใจดีอ่ะเอาออกแล้วยังไปWould you dance in it? Would you dance in it? In it? Oh, คุณก็ได้ทองพร้อมถุงโอ้ได้ถุงสบายใจเลยเมื่อนโอ้มีทองเมื่อนได้ทองพี่จ้าพี่ Let it in, let it in.They said that you love แล้วได้เต้นน่ารักเต้นลูกทำไมมันน่ารักเนี่ยเต้นเช็ดปากเขาแน่นคุยคนเรียกวันไหนนะดูนะที่สา